สวัสดีครับวันนี้เทสซับไพโอเนียนะครับเป็นซับแบบตู้นะครับเป็นบล็อกนั่นแหละแต่ว่าเป็นใบใหญ่หน่อยวางใต้เบาะไม่ได้นะครับใบเนี้ยก็วางได้เฉพาะเบาะรถตู้เท่านั้นเองดอกนี้เป็นรุ่น THWX 33A นะครับเป็นดอก8นิ้วดอกเดียวแล้วก็มีแอมป์ในตัว100วัตต์ตัวนี้วัตต์ไม่สูงครับแต่ว่าเสียงนี่พอฟัดพอเหวี่ยงกับ500วัตต์ได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรเขาทำมาค่อนข้างดีทำให้เบสนี่ออกมานุ่มแล้วก็ลงได้ลึกพอสมควรเรียกว่าใบแค่นี้นี่ลอยนอกรถนี่สบายนะฮะเดี๋ยวมาลองฟังนะครับตัวนี้มีสามารถต่อได้ทั้ง P-out แล้วก็สามารถต่อ High Power กับฟอนต์ได้นะครับต่อได้2แบบนะครับแล้วก็มีวอลลุ่มนะครับมีตัดความถี่1ตัวแล้วก็ปรับเฟสพอดีมันอยู่ด้านหลังนะไม่สะดวกกล้องไม่สะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองฟังกันดูครับเรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยสวัสดีครับ